สวัสดีครับวันนี้ออกมาเช้ากว่าเมื่อวานหน่อยนะฮะมาทันได้ดูตัวดอกกระโพดเนี่ยนะครับ เอาเกสรนะฮะพยายามดูตัวที่กินเต็มขานะครับเกสรที่เต็มขานะฮะเพราะเพิ่งจะไปนะไปก่อนตัวที่มันไม่มีนะฮะคือเพิ่งมากินนานแล้วนะครับเนี่ยนะฮะเกสรอยู่ห้อยอยู่ที่ขาเลยนะครับสังเกตให้ดีนะฮะตัวเยอะขอดูตัวก่อนนะครับดูดอกข้าวโพดเมื่อกี้นะฮะบินด่งมานะครับขอวางกล้องก่อนนะครับสั่นเลยนะเดินมาเหนื่อยนะครับครับผมดูชมหน้ากันนะนี่นะครับก้อนเบลอนะฮะไปกันต่อครับขี่มาเห็นอ่อนนะครับอยู่ก็ต้นกระบกนะฮะตัวนี้เคยตีอยู่นะฮะมีรอยทอยพุกไม้ด้วยนะครับไม่สูงเท่าไหร่นะครับแบบนี้ไม่สูงนะฮะแต่เพิ่งอยู่ปลายยอดนู่นนะครับอ
หลังใหญ่ครับแต่อ่อนนะฮะเพิ่งมาจับได้สัก3-4 วันนะมั้งฮะอีก10 กว่าวันน่ะนะครับแต่ก็ว่าใครไวใครได้นะครับบ้านผมนะครับคงจะไม่รอดนะฮะถ้าอยู่ก็ได้ขึ้นนะครับไม่สูงนะฮะได้มาบ้างแล้วนะครับหลังมาเช้านะครับแดดแรงครับดอกไม้หมดแล้วนะฮะดอกไม้เหี่ยวหมดแล้วนะครับเกสรดูไม่ได้แล้วนะฮะต้องหาดูตัวดอกอย่างอื่นนะครับไปกันต่อครับผมมองไปเรื่อยนะครับเผื่อปุ๊กนะฮะก็เผื่อตัวบินตัดผมจะขี่จะช้าแบบนี้นะฮะมีตัวบินตัดก็โอเคนะครับวันนี้หลังเดียวก็คุ้มนะฮะคนหัวน้ำเบลอเลยนะฮะขี่มาจะจนได้นะครับมีตัวบินตัดนะฮะบินจากนี่นะครับไปนี่นะครับข้ามไปนี่นะครับเรียดๆนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะบินตัดจริงนะครับเจอจริงนะฮะรู้ใช้ได้ป่าวครับเห็นแล้วนะฮะนี่ไงครับโอ้อ่อนได้มั้งฮะอ่อนครับผมเกาะคอนตั้งเลยนะฮะขี่มาบินตัดมานะครับนี่นะครับบินที่ผมว่ามาช่องนี้นะครับพึ่งออกหากินนะฮะโอเคนะครับถ้าเกิดไม่ไปบินตัดหน้าใครซะก่อนนี้ก็นะฮะอีก15 วันครับแบบนี้นะครับไปกันต่อฮะมาถึงบ้านแล้วนะครับก้อนใหญ่นะก้อนนี้นะครับปิดตาไม่หมดนะฮะน้ำยังมีอยู่ตามหลอดนะฮะกว่าจะถึงบ้านก็ไหลออกเยอะเลยนะครับออกเป็นขวดเลยนะฮะหวานอมขมนิดๆนะครับชุดนี้นะฮะผมติดปากนิดๆนะครับไม่มากมายนะครับก้อนเบลอเลยนะฮะหลังเมื่อกี้นะครับหลังที่ผมตีแก่เมื่อกี้นะครับถ่ายได้ไม่มากมายนะครับมีแตนอยู่นะครับมุมกล้องไม่มีถ่ายเลยนะเพราะว่ามันคุมหมดนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันหลังใหม่นะฮะอันนี้ก้อนสวยครับผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านฮะ